มันขึ้นเด้อไปช่างอันยำเห็นน่ะไงงั้นเฮ้ยอืมคอยติดหมดเลยอืมอืมอืมมันจะแบบกาดอืมมันจะทำไงงั้นงั้นจันเอามาไงเงินหน่อยงั้นสาว